ความเครียดเกิดจากอะไรพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความคิดที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาเหตุการณ์เดียวกันบางคนทุกข์มากบางคนทุกข์น้อยบางคนไม่ทุกข์เลยต่างกันตรงไหนต่างกันที่การรับรู้ของจิตยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีใครพูดไม่ดีใส่เราถ้าเราเก็บมาคิดซ้ำคิดว่าเขาดูถูกเราคิดว่าเขาไม่ให้เกียรติเราความคิดเหล่านี้จะวนอยู่ในหัวแล้วความเครียดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเรามีสติเราจะเห็นว่านี่คือเสียงคำพูดนี่คือความคิดที่เกิดขึ้นเราจะไม่ถูกความคิดลากไปเมื่อจิตไม่ถูกลากไปความเครียดก็ลดลงทันทีสติคืออะไรสติคือความสามารถของจิตที่รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะได้รู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังโกรธรู้ว่ากำลังกังวลรู้ว่ากำลังเศร้าเพียงแค่รู้ไม่ต้องไปห้ามความคิดไม่ต้องไปผลักไสอารมณ์เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปความเครียดก็เหมือนกันความเศร้าก็เหมือนกันมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแต่สิ่งที่ทำให้มันอยู่ยาวคือการที่เราขาดสติแล้วหลงคิดต่อสมาธิคืออะไรสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเมื่อเรามีสติจิตจะค่อยๆสงบเมื่อจิตสงบสมาธิก็จะเกิดขึ้นเหมือนน้ำที่กระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาจะเป็นน้ำขุ่นมองไม่ในน้ำได้ชัดเจนแต่พอหยุดนิ่งเราจะเห็นเงาสะท้อนชัดขึ้นจิตของคนก็เหมือนกันเมื่อสงบเราจะมองเห็นปัญหาได้ชัดและไม่ถูกอารมณ์ครอบงำตัวอย่างในชีวิตจริงลองนึกถึงตอนที่คุณเครียดมากๆเช่นงานเยอะปัญหาครอบครัวหรือความกังวลเรื่องอนาคตตอนนั้นจิตของเราจะเหมือนลิงกระโดดจากความคิดหนึ่งไปอีกความคิดหนึ่งคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องที่ยังไม่เกิดแต่แทบไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะเลยพระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีง่ายๆคือกลับมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกแค่นี้เองเมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจจิตจะค่อยๆสงบลงความคิดที่วิ่งวุ่นจะเริ่มช้าลงความเครียดที่เคยหนักก็จะเบาลงงานวิจัยสมัยใหม่ก็ยืนยันปัจจุบันนักจิตวิทยาและแพทย์ทั่วโลกนำหลักสติ mindfulness ไปใช้ในการรักษาทั้งความเครียดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าเพราะเมื่อคนฝึกสติเขาจะไม่จมอยู่กับความคิดลบแต่จะเรียนรู้ที่จะเห็นความคิดเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงทั้งหมดซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์จริงวิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวันคุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธินานๆก็ได้เริ่มจากสิ่งง่ายๆตอนเดินให้รู้ว่าเดินตอนกินข้าวให้รู้ว่ากำลังกินตอนหายใจให้รู้ว่ากำลังหายใจแค่นี้คือการฝึกสติแล้วถ้าทำบ่อยๆสติจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเหมือนกล้ามเนื้อที่ฝึกทุกวันสิ่งที่น่าอัศจรรย์เมื่อสติแข็งแรงขึ้นเราจะเริ่มเห็นว่าความคิดไม่ใช่เราอารมณ์ไม่ใช่เรามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตแล้วก็ผ่านไปเมื่อเราไม่ยึดติดกับมันใจจะเบาอย่างไม่น่าเชื่อความเครียดที่เคยหนักจะค่อยๆคลายความเศร้าที่เคยปกคลุมจะค่อยๆจางลง